สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะพามาวัดสโคปนะครับแบบ2 Channel นะครับวัด2ช่องพร้อมกันเลยนะครับเราก็ต้องเสียบสายออสซิลโลสโคปเข้ากับสโคปแบบนี้นะครับแล้วก็ดูโวลต์ดูอะไรให้ดีนะครับโวลต์ต่อช่องนะถ้าเราวัดสัญญาณขาเกจเนี่ยนะครับตั้งโวลต์ต่อช่องก็ประมาณ5โวลต์นะครับ5 10 15นะครับแรงดันพันเวลาเขาพันด้วย PWM เนี่ยนะครับก็จะสูงประมาณสัก5โวลต์นะครับถึง30โวลต์40โวลต์โดยประมาณนะครับก็แล้วแต่การออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับคราวนี้เราจะมาตีความหมายนะครับตีความหมายของสัญญาณพันนะครับว่าเวลาที่อย่างตัวเนี้ยนะครับเขาคือ UPS Circon นะเวลาได้พลังงานเขาจะได้แบบ Full Bridge นะครับ Full Bridge คือได้2ทิศทางนะครับจัด MOSFET เนี่ยมี 4 ตำแหน่งนะครับแต่ว่าสายสวิตช์เนี่ยนะครับสายหม้อแปลงมีแค่ 2ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องรู้ว่าเราจะวัดตำแหน่งอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นเราจินตนาการว่านะครับมันมีการสวิตช์แบบ Full Bridge นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่มันเปิดการทำงานเนี่ยมันจะต้องเปิด2ตำแหน่งพร้อมกันนะครับตัวนี้คือขั้วบวกนะไฟบวกจากแบตเตอรี่นะครับก็จะต่อมาขาเดรนนะครับที่ MOSFET นะครับตรงนี้ก็จะต่อมาเดรนเห็นไหมมันมีเดรน2ฝั่งนะครับเราจะจับคู่นะครับเวลาที่มันสวิตช์เนี่ยนะครับระบบฟูลบิดเนี่ยมันจะสวิตช์เดรนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันจะต้องปิดเดรนไว้ก่อนมันจะสวิตช์ไปไหนนะครับมันก็จะสวิตช์จากเดรนนะครับเดรนก็มานี่นะครับก็จะวิ่งเข้าหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเนี่ยมันจะต่ออยู่กับซิงค์นะครับถ้าใครสังเกตนะเนี่ยสายหม้อแปลงนะครับมันจะติดซิงค์นะครับตัวนี้ก็คือซิงค์นะครับตัวนี้นะไฟบวกก็จะวิ่งเข้าหม้อแปลงนะครับก็จะวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะวิ่งมาที่สายหม้อแปลงอีกฝั่งหนึ่งไฟบวกมานะครับมาแตกที่ขาเดรนของ MOSFET ทั้ง2ข้างนะครับแต่ว่า2ข้างเนี้ยนะครับจะทำงานแบบสลับกันนะครับจะไม่ทำงานพร้อมกันขาเดรนนะครับสวิตช์ลงขาซอสก็จะไปต่อกับฮีทซิงค์นะครับฮีทซิงค์เนี่ยนะครับก็จะมาแตะที่ขาเดรนอีกฝั่งหนึ่งยกตัวอย่าง UPS ตัวนี้นะครับถ้าเราจะวัดเนี่ยนะครับอย่างน้อยเราจะต้องรู้ตำแหน่งของ MOSFET นะครับการรู้ตำแหน่งเนี่ยเราจะต้องร่างไดอะแกรมอยู่ในความทรงจำได้นะครับระบบฟูลบิตเป็นยังไงนะครับระบบฟูลบิตเนี่ยจะมี MOSFET อยู่4ตำแหน่งนะครับตรงนี้นะก็คือ1ตัว2ตัวเนี่ยก็คือตำแหน่งเดียวกันนะครับเราเรียกว่าคู่ที่1นะครับคู่ที่1เนี่ยนะครับเวลาทำงานเนี่ยจะทำงานคู่กับตัวนี้จะหมายความว่าอันนี้คือ UPS ตัวนี้นะเราต้องไล่วงจรนะครับหมายถึงว่า UPS เครื่องนี้มันเป็น Full Bit ไงผมก็เลยต้องพูดแบบ Full Bit นึกภาพตามผมนะจะหมายถึงว่าถ้าเราไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นระบบอื่นนะครับเราก็จะต้องไล่วงจรออกมาให้ได้นะครับว่าเขาได้ด้วยระบบอะไรเวลาที่เราจะวัดนะครับเราจะต้องหาตำแหน่งที่มันทำงานคู่กันหรือมันทำงานคนละคาบเวลานะครับตัวอย่างตัวนี้ของผมที่สโคปที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็คือสโคปที่วัดได้2สัญญาณพร้อมกันนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวนี้นะครับเรื่องสโคปเวลาที่ผมจะวัดเนี่ยนะผมอยากรู้ว่าคู่นี้กับคู่นี้เขาทำงานยังไงคนละคาบเวลาหรือคาบเวลาเดียวกันนะครับให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจความหมายคำว่าคาบเวลาให้ดีนะครับคาบเวลาให้ดีก็คือ1อึดใจนั่นแหละ1อึดใจหรือ1เวลาตัวนั้นนะครับถ้าเวลาตัวนี้ทำงานเนี่ยนะครับตัวนี้ทำงานด้วยไหมนึกภาพตามนะถ้าเกิดตัวนี้ทำงานแล้วมันทำงานพร้อมกับตัวไหนล่ะมันมีตั้ง4ตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ตำแหน่งนะครับสมมติว่าถ้าเราเรียกตัวนี้ว่าเป็น Q1 นะครับคู่นี้ถ้าเราเรียกตัวนี้ว่าเป็น Q2 เนี่ย2ตัวนี้ก็ต้องเป็น Q3 Q4 นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกอะไรนะครับก็ไม่มีสูตรตายตัวอีกว่าเราจะเขียนวงจรออกมาแบบไหน Q1 อยู่ตรงนี้ Q2 อาจจะอยู่นี้ก็ได้เราจะได้จำได้ว่าQ1 มาทำงานคู่กับ Q2 นะครับตัวนี้เป็น Q3 บ้าง Q3 ทำงานคู่กับ Q4 เวลาสวิตช์เขาจะสวิตช์มาแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสวิตช์เฉียงแบบนี้นะไม่ใช่ตามมือผมนะหมายถึงว่าวงจรเนี้ยเขาสวิตช์คู่นี้คู่กับคู่นี้พร้อมกันยกตัวอย่างนะครับตัวนี้เป็น Q1 นะครับ Q1 เนี่ยก็มี MOSFET 2ตัวนะครับ
แต่เราให้มองเป็นตัวเดียวนะให้มองเป็นตัวเดียว Q1 นะครับคู่กับ Q2 แบบนี้ก็ได้เวลาสวิตช์มาเขาจะทำงานพร้อมกันแบบนี้แล้วก็ลงตรง Q2 แล้วเวลา Q3 เขาสวิตช์เขาจะดึงไฟแบตเตอรี่เนี่ยเข้าคนลวดนะครับQ3 ทำงานปั๊บคู่กับ Q4 อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้คือรูปไดอะแกรมนะครับจะเข้าใจมากกว่าแต่พอเรามาดูวงจรเนี่ยหน้างานของเราเนี่ยเวลาวัดออกมาเนี่ยนะครับเวลาที่ท่านไล่วงจรมาเนี่ยนะครับท่านจะต้องร่างไดอะแกรมออกมาให้ได้นะครับมันไม่มีสูตรตายตัวว่าอันนี้จะวางอยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็ไม่มีสูตรตายตัวบางอันอาจจะวางเรียงกันแบบนี้เลยก็ได้1 2 3 4นะครับ Q1 อยู่ตรงนี้ Q2 อยู่ตรงนี้ Q3 อยู่นี้ Q4 อยู่ตรงนี้นึกออกไหมครับ Q1 นะครับทำงานคู่กับ Q นี้นะส่วนที่ Q3 ทำงานคู่กับ Q4 เดี๋ยวเราไปวัดสัญญาณกันเลยนะครับแล้วก็เอาสโคปตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจับที่มอสเฟตเลยที่เราจะวัดทางขาเกตนะเรายังไม่ได้ใส่มอสเฟตเข้าไปมันก็จะเป็นรูเสียบนะครับพอเป็นรูเสียบเนี่ยนะครับผมจะวัด Q1 คู่กับ Q3 นะครับก็คือที่สวิตช์ไฟบวกพร้อมกันนะครับเวลาเขาสวิตช์ไฟบวกเนี่ยเขาสวิตช์คนละคาบเวลาไหมหรือคาบเวลาเดียวกันนะครับจริงๆแล้วการตีความหมายก็มันไม่ได้ยากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องมีพื้นฐานไดอะแกรมวงจรหรือพื้นฐานการทำงานเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นก่อนนะครับว่าเขามีจังหวะการออนการออฟอะไรที่สัมพันธ์กับตัวไหนอะไรแบบนี้นะครับแต่อันนี้คือถ้าท่านไม่เข้าใจการทำงานอย่าเพิ่งงงนะครับก็ค่อยๆดูไปค่อยๆเก็บไปค่อยๆทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลงรายละเอียดซับซ้อนลงไปมากนะครับพอผมตั้งวงจรแบบนี้แล้วผมพลิกไปพลิกมาเนี่ยนะครับท่านก็งงอยู่ดีนะครับให้มองตามไดอะแกรมนะครับตามไดอะแกรมที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไดอะแกรมไว้ในหลังบ้านนะครับเพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดเพื่อนๆไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปลองศึกษากันดูนะครับ UPS บางตัวนะครับเขาจะมีเวลาการเปิดแป๊บเดียวนะครับถ้าเราวัด2ช่องสัญญาณเนี่ยเราเห็นแป๊บเดียวเราก็ต้องตีความหมายให้ได้เพราะบางครั้งเนี่ยมันได้สัญญาณมาแค่1หรือ2ลูกคลื่นเนี่ยมันก็จะดับตัวเองแล้วถ้าเกิดว่ามันพบว่าสัญญาณไฟไม่มีมันจะดับตัวเองทันทีนะครับบาง UPS เขายังชะลอให้เราเห็นสัญญาณก็ถือว่าใจดีนะครับบาง UPS เห็นแค่1,200 ลูกนะครับมันก็จะดับตัวเองทันทีนะครับประมาณนั้นผมเปิดเข้ามานะ3 2 1นะครับเห็นไหมนะครับเขาจะเปิดไม่พร้อมกันนะครับเมื่อกี้ผมจับผิดนะผมต้องจับตำแหน่งขาเกตนะครับเมื่อกี้ผมไปจับขาซอสครับวัดใหม่นะครับเปิด GPS มาครับ3 2 1เตรียมตัวกดปุ่ม stop ค้างไว้นะครับกด stop นะครับพอกด stop เนี่ยนะครับเราก็จะหยุดสัญญาณพันนั้นไว้นะครับพอเรากด stop เนี่ยนะครับสโคปเนี่ยนะครับจะทำให้เราเห็นสัญญาณนะครับเพื่อนๆลองดูนะสัญญาณนะครับสังเกตว่าตัวนี้เวลาออนเขาจะออนนานเห็นไหมครับออนนานอันนี้ก็ออฟนะครับแสดงว่าชุดเมนนะครับชุดเมนหมายถึงตัวนี้คือสัญญาณที่ดันไฟ24 โวลต์นะครับเข้าหม้อแปลงนะครับโดยใช้ MOSFET 2 ตำแหน่งนะครับตัวนี้ก็คือ Q1 นะครับตัวนี้คือ Q3 นะครับ Q1 กับ Q3 เนี่ยสังเกตว่ามันจะเปิดคนละค่าเวลาเห็นไหมถ้า Q1 เปิด Q3 จะปิด Q1 เปิดแล้วสัญญาณไปไหนล่ะมันเปิดไฮปั๊บ MOSFET ก็ต้องนำกระแสพอ MOSFET นำกระแสมันจะดึงสัญญาณไฟบวกเขาวิ่งเข้าหม้อแปลงวิ่งไปขาซอสนะครับเวลาอันนี้คือสัญญาณขาเกตนะพอขาเกตได้รับมีสัญญาณไฮเข้ามานะครับไฟขาเดรนจะวิ่งไปขาซอสก็วิ่งไปที่หม้อแปลงปั๊บก็ไปพันล้อมผลลวดเกิดสนามพลังวาบนะครับเกิดสนามพลังเสร็จปั๊บก็ไปลงอีกฝั่งหนึ่งไปลงฝั่ง Q2 นะครับแต่ตัวนี้คือสัญญาณ Q3 นะครับจังหวะแรกเนี่ย Q1 ทำงาน Q3 ปิดนะครับพอจังหวะ2นะครับจังหวะกลับด้านนะครับพอ Q3 ออนนะครับก็จะสั่งขาเกตนะครับของ MOSFET Q3 พอขาเกตมีกระแสไฟฟ้าไฮนะครับ
ไฟที่ขาเดรนของ MOSFET Q3 ก็จะวิ่งลงขาซอสก็วิ่งเข้าคนรวดหม้อแปลงเกิดสนามพลังว่าก็ไปลงฝั่ง Q4 นะครับ Q3 เนี่ยนะครับจะทำงานคู่กับ Q4 แต่อันนี้คือ Q1 กับ Q3 นะครับสังเกตว่าเวลาเขาจะเปิดคนละคาบเวลานี่ก็คือลักษณะการใช้สโคปนะครับ2ตำแหน่งพร้อมกันแล้วก็การตีความหมายนะครับถ้าเราเลื่อนตำแหน่งของ Q2 ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็เอาไว้เลื่อน position นะครับมันก็จะแมทกันพอดีเห็นไหมครับแมทกันพอดีนะครับอันนี้ก็ขยายออกก็จะมีลูกคลื่นนะครับที่เราเห็นตรงนั้นนะครับลูกคลื่นสับวางนะเราเรียกว่าคลื่นตกแต่งทรายนะครับจะทำให้ทรายสวยงามนะครับทรายสวยงามหรือทรายค่อยๆสโลปลงนะครับสวยงามนะครับเกิดสัญญาณทรายที่สวยงามนะครับประมาณนั้นนะแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเห็นไหมเขาจะสับวางกันพอดีเลยนะครับสับวางอยู่ตำแหน่งเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อนๆดูนะอันนี้ก็ไว้หมุนเลื่อน position นะครับQ1 เป็น off แล้วนะ off Q3 high นะฮะแต่ตรงนี้ยัง high อยู่นะติ๊กเนี่ยก็คือยังไม่ได้ลง 100% นะครับยังมีขึ้นสับห่างกันเล็กน้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยยังเป็นเข็มนะครับก็คือยังเป็นลูกคลื่นอยู่นะครับยังไม่ลง 100% นะครับประมาณนั้นนะครับนี่เห็นไหมเวลาเราใช้สโคปนะครับเนี่ยเขาจะมีหลายบิตเลยนะครับยังเหลืออยู่หลายบิตนะ1คาบเวลาเนี่ยเห็นไหมลูกคลื่นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับโฮสนะครับโฮสนะครับเนี่ยเราสต็อปเขาอยู่ได้แค่นี้นะครับจากนั้นเรากดออนอีกนะครับจากนั้นไปดู Q1 คู่กับ Q2 บ้างนะครับQ1 กับ Q2 นะ Q1 กับ Q2 เนี่ยเขาจะทำงานพร้อมกันเลยนะครับเขาจะทำงานในคาบเวลาเดียวกันแต่ลักษณะสัญญาณเขาจะเป็นแบบไหนไปดูนะครับ3 2 1กด stop นะครับเขาจะทำงานพร้อมกันนะครับเห็นไหมตัวนี้นะนี่ตัวนี้คือ Q2 ตัวนี้คือ Q1 นะครับพอ Q1 เปิด Q2 ก็เปิดด้วยก็ทำให้ไฟไหลครบกาวเกิดสนามพลังที่ขดลวดวาบนะครับนี่คือลักษณะการจินตนาการนะครับตอนนี้นะ Q1 เปิด Q2 เปิดตามนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับการใช้สโคปมันก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราตีความหมายตัวเนี้ยก็คือเครื่องที่ช็อตนั่นแหละนะครับมันก็ MOSFET ช็อตเป็นตับเลยนะครับเพราะว่ามันคือหม้อแปลงเสียนะครับหม้อแปลงมันเสียอยู่แล้วก็อาการเดิมมา MOSFET ช็อตตัวเดียวแต่เราใส่ MOSFET เข้าไปใหม่แล้วแถมยังได้ผ่านแบตเตอรี่ด้วยนะครับมันก็เลยช็อตหนักเลยช็อตแบบตุ้มเลยนะครับตัวนี้ก็คือผมจัดระบบใหม่แล้วเดี๋ยวผมใส่ MOSFET ดีๆเข้าไปนะครับแล้วก็ลองเปิดเทสดูที่หม้อแปลงใหม่เลยคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังเป็นอย่างนี้ว่านะครับการวัดสโคป2ช่องนะครับจะสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับของการรู้จักสัญญาณแล้วก็รู้จักการตีความหมายนะครับถ้าเราเห็นสัญญาณออนแบบนี้นะครับคือมันเป็นสัญญาณที่สั่ง MOSFET ให้ทำงานนะครับสัญญาณออฟก็คือสั่งให้ MOSFET หยุดการทำงานพอหยุดการทำงานเนี่ยก็จะไม่เกิดการนำกระแสไฟฟ้าระหว่างขาเดรนวิ่งไปขาซอร์สจะสั่งงาน MOSFET หรือสั่งงานทรานซิสเตอร์ก็สั่งงานในลักษณะเดียวกันก็คือเราจะต้องเปิดสัญญาณไฮเข้ามาแล้วก็มีสัญญาณออฟก็คือหยุดการทำงานสัญญาณไฮก็คือเปิดการทำงานคำว่าสัญญาณออฟเนี่ยนะครับก็คือหยุดการจ่ายไฟที่ขาเกตนะครับขาเกตเป็น0 โวลต์ตัวนี้ก็คือแรงดันความต่างศักย์ที่ขาเกตมีไฟไม่มีไฟมีไฟไม่มีไฟทำงานสลับกันมีไฟฉันมีไฟด้วยนะครับเกิดการไหลของกระแสไฟฟ้าจากขดลวดอีกฝั่งหนึ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเกิดการเหนี่ยวนำฉันปิดฉันก็ปิดด้วย Q1 ปิด Q2 ก็ปิดด้วยQ1 เปิด Q2 ก็เปิดด้วยนะครับก็เกิดการทำงานแบบครบวงจรนะครับเป็น Full Bridge นะครับคำว่า Full Bridge นะครับไม่ได้หมายความว่าสวิตช์4ช่องสัญญาณพร้อมกันนะครับเพื่อน
คำว่าสวิตช์4ช่องสัญญาณเนี่ยมันก็คือการเหนี่ยวนำ2วัตถุพร้อมกันนะแต่ว่าคำว่าฟูลบริดเนี่ยหมายถึงสามารถสลับทิศทางได้นะครับมันคือความหมายของฟูลบริดนึกภาพตามผมนะไดแบบฟูลบริดเนี่ยก็คือถ้าเปรียบกับมอเตอร์ก็คือไดให้มอเตอร์กลับทิศทางได้นะครับมอเตอร์หมุนซ้ายมอเตอร์หมุนขวามอเตอร์หมุนซ้ายมอเตอร์หมุนขวาสลับกันแบบนี้นะครับแต่ว่าการที่มอเตอร์มันหมุนซ้ายแล้วมันจะหมุนขวาเลยเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดการกลับด้านณทันทีทันใดครับเพราะว่านะครับเวลาแรงทอร์กมันมีใช่ไหมมันก็จะมีแรงทอร์กแรงบิดอะไรประมาณนี้แต่อันนี้เราหมายถึงสัญญาณไฟฟ้าเวลามันกลับด้านมันสามารถกลับด้านได้ทันทีมันไม่ต้องรอแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ